ครับสวัสดีครับวันนี้ดิบๆง่ายๆแล้วก็เริ่มออกเดินทางกันแล้วครับตอนนี้มาอยู่จุดพักรถแถวถนนเส้นรังสิตนครนายกนะครับตรงนี้ก็เป็นตรงข้ามเยื้องๆกับปั๊มบางจากเส้นเรียบคลองนะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าผมจะไปไหนครับเดี๋ยวเจอกันครับครับผมตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับน้ำตกกะอางครับอยู่ก่อนถึงทางเข้าโรงเรียนเตรียมในร้อยนะครับผมอากาศเย็นสบายครับน้ำมีน้อยครับน้ำมีไม่มากครับผมดูบรรยากาศนะครับมีเด็กน้อย2 คนเงียบสงบครับมีอีก1 คนอากาศดีมากครับไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวน้ำแห้งหมดแล้วครับผมวันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับเงียบจริงๆวันนี้ก็ได้มาพักผ่อนที่นะครับดิบๆง่ายๆก็ขับรถมาจากกรุงเทพก็คือใช้เส้นรังสิตนครนายกนะครับผ่านองครักษ์แล้วก็เลี้ยวซ้ายแยกบ้านนาตรงเข้ามาประมาณ8 กิโลนะครับทางเข้าอยู่ทางขวาครับเลี้ยวเข้ามาเลยแล้วก็วิ่งตรงเข้ามาเลยครับน้ำตกกะอ่างนี่ดิบๆง่ายๆก็มีเสบียงมาแค่นี้นะครับชิวๆให้ดูนิดนึงเงียบโอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ